สวัสดีครับวันนี้เราจะเปลี่ยนฟิล์มนะครับผมจอ LCD นะครับผมนี่ครับถ้าเอาฟิล์มไม่ออกจะไม่เห็นนะฮะนี่นะครับโอเคเราเปลี่ยนนะครับตามสไตล์มือใหม่นะครับไม่อยากซื้อใหม่ เครื่องนี้ก็เก่ามากแล้วนะครับอยู่มาด้วยกัน8-9 ปีแล้วซ่อมได้ก็ซ่อมนะซ่อมไม่ได้ก็ซื้อใหม่โอเคเดี๋ยวเราต้องมันลอกฟิล์มข้างหลังออกนะครับผมโอเคโอเคนะครับปิดจอแล้วก็มาดูฝุ่นเช็ดฝุ่นออกนะแต่ไม่มีผ้าเช็ดนะใช้ทุกอย่างที่เรามีนะเราไม่เป็นการประกอบกับที่เดิมนะครับผมหรือมาแล้วเราก็ต้องใส่กับที่เดิมตรงไหมเนี่ยตรง
ชัดไหมเอ่ยเปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยสุดยอดจัดปุย